ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวสัญญาณเสียงนะฮะเป็นเสียง100 วัตต์7 เสียงนะฮะเราไปดูกันเลยครับนี่ครับของผมก็จะต่อสวิตช์ออกมาจากใต้เบาะฮะอันนี้ก็เปิดแล้วนะฮะเราก็จะมาฟังเสียงกันเลยนะฮะอันนี้เป็น100 วัตต์7 เสียงนะครับเสียงแรกครับเสียงที่2นะฮะก็อันนี้คือเสียง100 วัตต์นะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ